สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรดาศรีทาสัง นักเรียนโรงเรียนภูเรือวิทยา ดิฉันมีความรู้สึกซาบซึ้งและภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เกิดเป็นคนไทย ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการกอบกู้เอกราชของชาติบ้านเมืองในอดีต ดิฉันขอตั้งปณิธานว่าจะเป็นคนดี และเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ในการสืบสานต่อประวัติศาสตร์ชาติไทยให้คนรุ่นหลังได้รับทราบค่ะ